วัสดีค่ะ เอมมี่มัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ขณะนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธี วันนี้เอมมี่จะมาพาทุกคนไปดูเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ค่ะว่ามีกำลังพลทั้งหมดกี่นายและใครอยู่ตำแหน่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นเรือพระที่นั่งที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และใช้ในพระราชพิธีต่างๆ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 และครบรอบ 72 พรรษา 6 รอบ เรือพระที่นั่งใช้กำลังพลทั้งหมด 67 นาย โดยหัวเรือจะมีนายเรือ 2 นาย โดยนายเรือจะคอยดูแลความเรียบร้อยและพลสัญญาณ1 นายพลสัญญาณจะคอยใช้แผนหางนกยูงในการให้สัญญาณกับฝีพาย เสาตรงกลางจะเป็นคนถือฉัตร7 นาย ด้านหน้า 4 นาย และด้านหลังอีก 3 นายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝีพายมีทั้งหมด 50 นาย จะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ท่าพายเรือพระที่นั่งคือท่าพายนกบินมี 4 จังหวะ เอาพายลงไปในน้ำ1 ดึงพายขึ้นมา2 และ 3 ยกพายขึ้นเป็น 4 จะทำอย่างพร้อมเพรียงกัน และท่าพายพลราบจะใช้สำหรับเรือลำอื่นๆค่ะ ส่วนด้านหน้าของบัลลังก์จะเป็นที่ของพนักงานขานยาว1 นายและบัลลังก์นะคะก็จะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่ของนายท้ายค่ะนายท้ายก็จะมีหน้าที่คัดท้ายเรือให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องและนักสราญถือธงท้าย3 ชายใหญ่1 นายค่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดนายเรือพระที่นั่งกันค่ะชุดนายเรือพระที่นั่งจะสวมหมวกทรงประพาสโหมดเทศสีทองยอดเกี้ยวสวมเสื้อโหมดเทศสีฟ้านุ่งผ้าม่วงเชิงข้างเข็มขัดภูไหมแดงและสายกระบี่แถบทองเล็กสำหรับใครที่อยากเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเรือพระราชพิธีเวลาทำการเปิด 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาตั้งอยู่บริเวณปากคลองบางกอกน้อยค่าเข้าชมคนไทย20 บาทและชาวต่างประเทศ100 บาทค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ